Ole, hemi video hianin Tenzol Golf Resort Golf Course mo unlock hat room tour te ile in kung chang te po ne khangvel kha karon tilang don ani Tenzol Golf Resort lock hat sang khom trước ta ma chuang ka thlen na hi lock hat number 19 room number 19 po ning chuอันนี้ให้18อันนี้มั้งทั้งเจ้าคือ19อันนี้กันก็เวลเชนังรวมตัวรังคำมั้งนี่เฮียจังชักครับไม่ได้ให้เลยสเตปหลอกมาปอนทิ้งปอนเฮียให้หันเอ็นเฮียนินลุยเวียวตัวมั้ง2023 December กะละพระราชนละทาร์เวียวให้ตัวในเจอนินเล่มินเราลุยเดือดเล็กต่อปอนลำปีกที่มอย้อนให้ number 19ส่วนเนี้ยลูกเชียนังลูกเจ้าขันที่เฮียนชูงเราออกมาทีวีเราออกมาให้ชูงซงให้ทิ้งในตัวมันเวกมาทีวีเราออกมาจนให้เตียง armchair ที่ชุดนวมวาระไอเกียมีเนี่ยจวนโซฟาออกมาจวนดอกอันปันนี้เราบอกกันจนให้ไรสนายออกมาสนายที่จูนุ่งเราว่าสนายที่อดีตเรานุ่งเราดีละที่ดาร์ซาดอดีตเราว่าจวนสมัยที่ชวนนักข่าวนี่แหละไม่จนให้นิเลียบเตลอมซาจนให้ไล่เฮียนิน rules notice เราด่าบอกกันมันสวยง่ายแต่มั้งจวนเฮ็ดละมาเฮียนินมินิฟริจเราด่าตู้เย็นเราด่าซาบุกมอจวนทิชชู่ออกมาให้ emergency light อันนี้ก็เรียนเราทิ้งโดนเงี้ยนี่อันนี้จะ electric kettle ออกมาช่างเวลาจะกันแค่นั้นเนี่ยมั้งจวน no เด็ก glass เด็กจวนให้เมนูอมบอกจวนให้ทิ้งปุ๋ยเสียมนังข้าคันเราด่าบอกบักให้ทิ้งไว้ให้จูที่มานี้เกณฑ์นี้มั้งจนหน่วยที่ชัวร์รมโดนมกกัดเตียมาเสียงมาเรามั้งที่ตบขวานไอ้ห้องตบเอ็งมาเราข้านี่จนให้น้องเตะกันช่วยไซเคิลเก่งพาเราที่เขาเรากันเก่งนี่ข้าเฮดไลน์ sitting room มันเนี่ย AC ข้าเวลมั้งให้มี room B กับเฮียน bedroom จน AC ออกมาให้ ceiling fan ออกมาเองข้าเนี่ยมันให้จนตาตัวน่ะbedroom กันเอ็นังที่ข้าให้ bedroom จนเรานี่ตาให้คุมให้king size ป้าง่ายนี่ก็เสียอันนี้ว่ามาเจอสิดูบวันนี้เราว่าจนให้แต่เห็นเมตันเราผ่ามินเซาเซียรังเดียวกันนั้นเราด่าบอกว่าซีระใส่ที่บลูมเว่แลมป์เอามาจวนbedroom ที่จู AC เอาบีก็นวมลึกตุกมาเป็นปอมเท่าจวน slipper เปิดเห็นเราด่าซาบอกว่ามาบาร์รูมมันตูรินจวนนี่ตาให้ถึงเห็นใน interior ค่ะทิ้งเวกอันนี้ล็อกขัดติดตะกะล็อกเวลเวกค่ะนี่แต่เห็นดาร์หลังเราออกมารักเราผ่าบอกว่าช่วยเดี๋ยวทิ้งเวกอันนี้หันกันค่ะนี่คุบอาจจะดุดบอกมาทิ้งอินติดตะกะทิ้งค่ะนี้จนเห็นละมาเห็นนี่ wardrobe ออกมาเห็น hanger ออกมาแต่เห็นนี่ extra blanket มาริไซ extra เราด่าจวนหน่วยพอฮีติดวันชัวร์ออกมาค่ะอันนี้ตาจวนไล่ฮี bathroom เราเนี่ยตา bathroom ฮีให้เทียนลำฮี shower เราหนิงาแล้วมั้งจนปากเก็ตอันด่าบอกว่าจนตัวเวลคันเราด่าเตลบอกว่าจนที่ดัสบินนี่คอมมอดออกมาจนเฮ็ดไล่เฮียนินกุดสิลนะว่าเบสินเราบอกว่าดาร์หลังผมเล่บอกตานี่จนhand towel ออกมา so hand wash เต็นด่าซะtoothpaste และ toilet paper ด่าซะบอกว่านี่จะเกี่ยมานี่ตานี่บอกว่าจะนี่พอเหี้ยหน่วยเห็นเองมานี่แล้วว่า
จนให้ปลั๊กสวิตช์อมนะคะอมนวลเซลบกาชักก็เมจวนนั้นบาร์รูมมาเฮียนินไอ้ตัวเวลหันขายนางข้าอมมาเสียจูอาสังเช็ดไอ้มาตันจวนนินอาสังก็ที่ลุตุกลงมาเซนอลไปตันจวนโดยจวนอาสังเช็ดบกอันนี้จวนให้เอซีไพป์ค่ะบาร์รูมมาเฮียนพอน่าเอาดอร์อยู่นี่ตากลบกตามอที่หันบาร์รูมจุงปอที่เฮียนให้ทิ้งไว้ค่ะอันนี้จวนกันนมนบีกีไอ้อากาศนะฮีเห็นฮีอัจฉริยะมั้งบาร์รูมฮีกัลที่เราที่ขันเฮดไลน์อลกขัดรูมบิ๊กตัวรังจูอันนี้มั้งนวมครับไหมลกขัดที่ออนไลน์นินกับบุกมั้ง tenzolgolfresort.com อ่ะคันนี้จันขัดสังฮีจะเรียดอันนี้ปักขัดที่ลายนิดลักเวลาเห็นอโมยตบบกมอมาเซวิดีโอเห็นนินมิตามอยอังเห็นหลังมอยเจ้าเราเจ้ากันนี่เทนโซลกอล์ฟคอร์สกอล์ฟรีสอร์ทลายฮีให้กอล์ฟเขลนะมุนปักขัดนี่มอตอนเขียนวันข้าใส่ตองคันสังนิจเรียดอันนี้อามันอังเริงฉันจูเบดรูมฉันออกมาซิตติ้งรูมฉันออกบกมอติขาดิลียให้วิดีโอดังกะลาวตียปอสังทุ่มมันอ่ะคันินเบดรูมเดี๋ยวงอเอซีคันิไม่ไอตัวข้าเตลบิกจงแล้ววะจวนเทนซอลกอล์ฟรีสอร์ทปอลกข้าตาไอตัวข้าเตลแล้ววะสังนิจเรียดคันจวนโลกเวนี่เอ็มจูเฮดไลท์เห็นจวนบุลนายาเวทีดีลปุยข่าวมอวักลนะแต่คานี้แอคทิวิตี้ช่างน้องปังตันให้จนทำเวะข้างข่าวมาจวนดีร์พาร์คบกะจุงเตปอจูไล่ไล่ไว้ขันมอเทนโซลกอล์ฟคอร์สงอร์ละว่าเหล่าขันนัดตัวข่าวเวนัวแล้วนี่จะให้น้องปังวันนัวมันติลุตุกกันเข็นลาฮิฟูลมูนจานันเนี่ยมั้งโนเวมเบอร์เองชาลุตุกจวนโจฮีไอ้นั่นฉันออกมาแคเฟ่เตอรี่วันมอออเดอร์จะปังไงที่เฮียนให้มีช่วงเฮียนินโจข้าฉันนะว่าเองไงนี่รู้มานี่เรามั้งแล้วเฮียนั่นคิดเจนเนาะมาม่าเฮียนแล้วเฮียดิเนิ่งฮอลนิ่งฮะละแต่เฮียกันอีโดนนี่ที่เฮียนดินอาร์คัจูกันออเดอร์อังค่ะนี่เดี๋ยวไม่หมกซาเตอร์ซาเตใบเตดาลที่เวลเขาทำนี่โจกันนี่น้ำหุ่นอันtoilet kan di dalam ni water closet. Temo tilang vere yang onjen selampang hi. So, moi lutuk ni kusil na. Fai cha breakfast diyan puri sabzi. Kan order ni. Di dalam ni. Zong kaไลท์เทนโซลกอล์ฟคอร์สกอล์ฟรีสอร์ทล็อกฮัดรูมทัวร์เลยเอ็งโมเวลรันติลันจูนี่